บอกหลายครั้งแล้วนะนุชบอกว่าอย่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากได้ไหมบอกว่าห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้ามแอบถ่ายแอบดูเราเนี่ยจะทำอะไรก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเกินไปแล้วนะนุชนะรู้ตัวไหมเนี่ยจะทำอะไรก็โดนแอบถ่ายแอบมองเนี่ยนุชนะจะมากไปแล้วนะนุชบอกหลายครั้งแล้วยังจะไม่เลิกเดี๋ยวโดนแน่นุชเดี๋ยวจะงอนให้ดูนะนุชนะยังจะไม่รู้ตัว